เป็นคำถามที่เพื่อนๆสอบถามกันมากเลยนะครับว่าเฮ้ยยางรั่วเราควรทำยังไงกันดีสวัสดีครับผมคิมจากไทยบิดออนไลน์นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจกับยางรถของคุณเพิ่มมากขึ้นครับ EP นี้นะครับผมก็เป็น EP เกี่ยวกับเรื่องยางรั่วครับยางรั่วเนี่ยมันมีการปะอยู่3วิธีครับวิธีแรกนะครับผมก็คือวิธีการแทงตัวหนอนนะครับหรือแทงใยไหมนะครับผมวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับเพื่อนๆสามารถเอาเครื่องมือมาทำเองได้นะครับโดยการถอดน็อตออกนะครับแล้วก็แทงใยไหมเข้าไปเนี่ยเหมาะสำหรับกรณีฉุกเฉินเพราะว่าข้อเสียของมันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปะแล้วจะไม่ค่อยอยู่ครับพอแทงไปแล้วเนี่ยโอกาสที่ตัวใยไหมเนี่ยมันหลุดออกมาเนี่ยมีมากหรือว่าข้อที่2เนี่ยก็คือพอแทงไปแล้วเนี่ยรูรั่วครับมันจะใหญ่เพิ่มมากขึ้นพอรูรั่วใหญ่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสทำให้โครงยางเสียหายได้มากการปะแบบที่2นะครับเรียกการปะแบบสตีมร้อนนะครับผมการปะแบบสตีมร้อนเนี่ยจริงๆแล้วค่อนข้างแพร่หลายในบ้านเรานะครับถือว่าเป็นการปะที่ค่อนข้างแข็งแรงวิธีปะก็คือง่ายๆครับก็แผ่นปะเนี่ยแปะไว้ที่ด้านในนะครับแล้วก็เข้าไปเครื่องอบนะครับผมข้อดีของมันเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการปะแบบนี้ลมจะไม่ออกจากรูรั่วนะครับแต่ข้อเสียของมันเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปอยู่ในร้านที่ไม่ค่อยได้มาตรฐานเนี่ยเรื่องการใช้ความร้อนที่มากเกินไปเนี่ยจะทำให้โครงยางเนี่ยและเนื้อยางบริเวณนั้นเนี่ยเสียหายได้ครับซึ่งถ้าโครงยางเสียหายเนี่ยแล้วเกิดการล้าตัวเนี่ยก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้ยางระเบิดได้ครับเคล็ดลับอีกนิดนึงนะครับสำหรับสตีมร้อนเนื่องจากการปะยางเนี่ยเราไม่สามารถที่จะปะเฉพาะด้านในอย่างเดียวได้ครับเพราะว่าข้างนอกเรายังมีรูรั่วอยู่ใช่ไหมครับซึ่งรูรั่วพวกนี้มันสามารถเป็นที่เข้าของความชื้นฝุ่นนะครับเข้าไปในโครงยางได้นะครับซึ่งพอความชื้นเข้าไปในโครงยางครับโครงยางของเราเนี่ยมันทำมาจากเส้นลวดใช่ไหมครับถ้ามันเกิดขึ้นสนิมเนี่ยการแยกตัวระหว่างยางเส้นลวดเนี่ยแยกตัวออกจากกันนะครับซึ่งเป็นปัจจัยหลักๆเลยแหละครับที่ทำให้ยางบวมเพราะฉะนั้นการปะสตีมร้อนเนี่ยเราควรที่จะเอายางดิบเนี่ยยัดเข้าไปที่รูด้านนอกด้วยแล้วค่อยอบพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าจะทำให้ไม่มีสิ่งแปลกปลอมหรือความชื้นเนี่ยเข้าไปในโครงยางส่วนอย่างสุดท้ายนะครับอย่างที่3นะครับผมเป็นเรื่องของการปะสตีมเย็นครับปะสตีมเย็นหรือการปะดอกเห็ดนะครับเป็นวิธีที่ถือว่าดีที่สุดในการดูแลยางปะรูรั่วนะครับผมเพราะว่าการปะสตีมเย็นเนี่ยมันจะไม่ทำลายโครงสร้างของยางนะครับแล้วก็แถมยังปิดรูรั่วจากด้านนอกด้วยนะครับการปะยางแบบดอกเห็ดเนี่ยเราจะแปะจากด้านในนะครับโดยใช้กาวนะครับผมแปะจากด้านในแล้วก็มีเดือยออกมาจากด้านในนะครับอุดบริเวณรูที่รั่วอยู่นะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าหาร้านทำค่อนข้างยากอาจจะไปหาร้านที่ได้มาตรฐานลองไปสอบถามดูว่าเขามีปะแบบเย็นหรือเปล่านะครับผมทริคง่ายๆนะครับอีกทริคนึงนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับรูรั่วเนี่ยถ้ารูรั่วเกินกว่า1เซนติเมตรเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ควรปะเพราะว่าถ้ารูรั่วเกินกว่า1เซนติเมตรมีโอกาสยางเสียหายมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่ารูรั่วใหญ่ๆเกินกว่า1เซนผมแนะนำให้เปลี่ยนยางใหม่ไม่ควรปะนะครับผมแล้วก็อีกทริคนึงนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆโดนรั่วบริเวณหน้ายางตรงนี้ผมไม่ค่อยเป็นห่วงนะครับแต่ถ้าสมมติว่าโดนบริเวณไหล่ยางตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยต้องหาร้านที่ค่อนข้างได้มาตรฐานหน่อยนะครับเพราะว่าบริเวณไหล่ยางเนี่ยมันมีการขยับตัวตลอดเวลาครับพอขยับตัวตลอดเวลาเนี่ยมันมีโอกาสที่แผ่นปะด้านในเนี่ยจะหลุดได้ครับแปะไม่อยู่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ยางยังรั่วอยู่นะครับจุดหนึ่งนะครับที่ผมไม่แนะนำให้ปะเลยก็คือบริเวณแก้มยางครับถ้าสมมุติว่าไปโดนบาดมาเนี่ยแล้วพอไปร้านแบบร้านเพลิงแล้วเขาบอกแนะนำว่าปะได้เนี่ยอันนี้ผมการันตีเลยนะครับว่าปะยังไงก็ปะไม่อยู่เพราะมีการขยับตัวตลอดเวลาแล้วมีโอกาสยางแตกเสียหายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำนะครับว่ารถทุกๆคันเนี่ยควรติดยางอะไหล่เอาไว้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือเครื่องเติมลมฉุกเฉินครับเล็กๆเครื่องเล็กๆครับไปเสียบตรงที่จุดบุหรี่ครับตัวนี้มันสามารถปั๊มลมได้ใช้งานได้ปกติได้อยู่ดีเราขับรถอยู่เราจอดรถแล้วบังเอิญเห็นว่าเฮ้ยยางเราดูซึมดูลมน้อยๆแล้วก็เฮ้ยมีตะปูคาอยู่เนี่ยผมไม่แนะนำให้ทุกคนดึงออกนะครับแนะนำว่าให้มีเครื่องเติมลมฉุกเฉินเนี่ยเติมลมเข้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยๆขับไปขับช้าๆนะครับผมขับไปที่ร้านเนี่ยให้ร้านดึงออกเพราะ
ราะว่าถ้าเพื่อนๆดึงออกทันทีเนี่ยจะสูญเสียลมโดยฉับพลันเลยอาจจะวิ่งต่อไม่ได้อาจจะทำให้โครงยางหักได้นะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP เกี่ยวกับให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการปะซ่อมนะครับยังไง EP หน้านะครับเพื่อนๆลองติดตามกันดูนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ